ละครผมท้าทายมากๆอยู่มาเป็นอมตะ200ปีเราตีความออกมายังไงอะ200ปีมีท้าทายมากกว่านั้นที่สุดครั้งแรกในชีวิตที่มันโอ้โหเนี่ยคือความท้าทายของผมมากๆก่อนหน้านี้ผมก็ทำงานออฟฟิศมาก่อนแต่ว่าพอวันที่ได้รับบทเจมส์ครับก็เลยไปลาออกครับเป็นหมอนิติเวชเราก็ได้เข้าไปดูวิธีการผ่าศพพอเข้าไปก็เหมือนภาพในหนังตามอาจารย์ใหญ่เรียงกันเลยเขาเรียกผมไปเปิดหน้าอกสวัสดีครับผมบอสภัทรการนะครับรับบทเป็นเจมส์สวัสดีครับผมเต้ยพงศกรครับรับบทเป็นหมอจิรัตน์ครับสวัสดีครับผมอันทรนะครับผมรับบทเป็นพานินครับสวัสดีครับผมลิตลวิทย์ครับรับบทเป็นเลนครับสวัสดีครับผมภูมิครับรับบทเป็นชิตะครับสวัสดีครับผมตรงๆนะครับรับบทเป็นเคนครับครับผมก็อยากให้อาจจะเป็นตัวแทนก็ได้เล่าเรื่องราวของนูเลยครับผมว่านูเกี่ยวกับอะไรนูนะครับผมนูจะเป็นสิ่งมีชีวิตมนุษย์ที่เป็นอมตะนะครับผมก็คือนูเนี่ยมันจะคล้ายๆกับแวมไพร์นี่แหละเป็นการตีความแวมไพร์ใหม่ซึ่งที่เราเห็นกันเนี่ยนูในเรื่องเนี่ยก็จะโดนแสงแดดได้สามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนได้เป็นปกติเลยแต่ว่าสิ่งที่เขาจะเหมือนกับแวมไพร์เนี่ยก็คือเขามีชีวิตเป็นอมตะแล้วก็เขากินเลือดมนุษย์ครับเนื้อเรื่องย่อนะครับผมก็คือตัวเจมส์เนี่ยต้องการจะตามหาคนร้ายที่ฆาตกรรมพ่อของเขาครับผมในคดีเพลิงไหม้ซึ่งในจังหวัดเซตติ้งของเรื่องเนี่ยก็คือมีคดีฆาตกรรมเพลิงไหม้เกิดขึ้นเยอะมากเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเจมส์ก็เลยถือโอกาสเข้ามาสอบสวนเลยเพราะคิดว่ามันน่าจะมีความเชื่อมโยงกับคนร้ายที่ฆ่าพ่อเขาซึ่งก็ทำให้เขาได้มาพบกับทุกคนทุกตัวละครในเรื่องนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสารวัตรเคนหมอจิรัตน์ชิตะพานินกับเบรนด้วยนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแบ็กกราวด์เบื้องหลังแล้วก็จุดประสงค์ที่ต่างกันไปครับแต่ว่าเรื่องของทุกคนเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกันแล้วก็พาทุกคนเนี่ยมาเจอกับสิ่งเดียวกันครับผมโอเคครับผมถ้างั้นอยากถามดีกว่าว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเป็นคนยังไงถ้าสมมติว่าผมพูดในมุมมองของการที่แบบว่าเราพูดถึงตัวละครในความรู้จักคนนั้นเลยอาจจะเป็นผ่านมุมมองพี่ๆก็ได้ว่าตั้งแต่ได้รู้จักเขามาเขาเป็นคนยังไงนะครับสำหรับตัวละครเจมส์นะครับเจมส์จะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือดร้อนครับผมเป็นคนที่ทำอะไรใช้อารมณ์นำใช้สัญชาตญาณนำถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเจมส์ก็จะมั่นใจว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆแล้วเจมส์ก็จะทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คำตอบที่เจมส์ต้องการครับผมส่วนหมอจิรัตน์ก็จะเป็นคนที่แบบคิดบวกครับผมเป็นคนคิดบวกแล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงเพราะต้องนำทั้งน้องชายแล้วก็ดูแลคุณแม่ด้วยเป็นคนที่อบอุ่นครับผมมอบความอบอุ่นให้กับทุกตัวละครส่วนตัวละครพานินนะครับผมก็จะมีความร่าเริงแจ่มใสครับแต่ว่าภายในใจก็มีความรู้สึกหม่นหมองบางอย่างนะครับอาจจะเป็นปัญหาทางด้านครอบครัวหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับผมเอาไปว่าไม่สปอยฮะรอดูครับผมตัวละครเลนนะครับเล่นเหมือนเฟิร์ฟในฟีเนียสแอนด์เฟิร์ฟเล่นเหมือนโรบินที่อยู่กับแบทแมนเล่นเหมือนเน็ตที่อยู่เป็นเพื่อนสไปเดอร์แมนครับเล่นเป็นแสงสว่างของพานินแล้วก็เป็นคนที่ฮิวใจของพานินตลอดนะครับเล่นเหมือนคอมฟอร์ตโซนที่เดินทางได้กับพานินนะครับที่จะไม่ใช่เป็นบ้านแต่เมื่ออยู่ด้วยแล้วก็จะเป็นอีกคอมฟอร์ตโซนนึงครับโอ้โหมันท่องมาจากบ้านเลย ไม่ผมคิดเมื่อกี้คุณเตรียมมาอย่างดีเลยชิตะครับเป็นคนเรียบง่ายครับไม่หวือหวาแล้วก็เป็นคนไม่สู้คนคิดสิ่งใดก็ทำสิ่งนั้นไม่ซับซ้อนครับประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากเลยเพราะว่าแค่รู้สึกว่าอยากได้ใครสักคนที่มาอยู่เคียงข้างเขาคอยอยู่เขาในวันที่เขาเหงาวันที่เขาแบบลำบากอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าค่อนข้างเรียบง่ายครับในตัวของละครชิตะด้วยครับตัวละครผมเนี่ยคือถ้าทุกคนได้ดูตัวอย่างก็จะรู้แหละว่าผมเป็นหนูแล้วก็ตัวละครเนี่ยอยู่มา200ปีแล้ว200ปีแล้วก็การเป็นนูของเคนเนี่ยคือแลกมาด้วยกับการที่เห็นคนรักตายไปต่อหน้าต่อตาแล้วก็การใช้ชีวิตของเขามามันเลยไม่ได้มีความสุขการที่อยู่มา200ปีการที่เป็นอมตะมันไม่ได้มีความสุขสำหรับเขาการที่อยู่ด้วยตัวคนเดียวกว่าจะผ่านไปได้ในแต่ละวันมันยากสำหรับเขามากๆเลยครับแล้วก็เขาเลยมองว่าความตายคือหนทางเดียวที่จะนำพาเขาออกจากความรู้สึกนี้ได้จนเวลาผ่านไปก็มันมีหลากหลายความรู้สึกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเราได้เห็นคนตายไปต่อหน้าต่อตาทุกวันหรือคนรู้จักเราเพื่อนเราอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกว่าความตายก็คือหนทางเดียวจริงๆจนได้มาเจอกับสารวัตรเจมส์จนทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้ทำให้เราอยากมีชีวิตใหม่อยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งตัวละครจะค่อยๆเติบโตขึ้นจริงๆแอบอยากถามในเชิงที่แบบว่าเมื่อเราเคยสูญเสียคนรักไปแล้ว1 ครั้งแล้วเราเป็นนูที่เป็นอมตะแล้วก็เราอยู่มา200 ปีแต่ตอนเนี้ยเราเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาทำให้เรารู้สึกดีกันละเรารู้สึกเหมือนว่าเราเริ่มจะมีความรัก
แล้วถ้าครั้งนี้ล่ะครับถ้ามันจบแบบเดิมอันนี้มันอาจจะสปอยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมว่าเอาถ้าตามความรู้สึกผมนะ ผมว่าถ้าเราได้เจอแบบเดิม แล้วเราเป็นอมตะอยู่ ผมว่าถ้าคนคนนี้คือคนที่ทำให้หัวใจเราอะกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งต่อให้เราจะรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นผมก็จะไปต่อนะเหมือนกับว่าถ้าเปรียบเทียบได้กับถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมรู้ว่าคนคนนี้จะต้องตาย และรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมก็จะกลับไปทำสิ่งเดิมเหมือนกันผมก็ยังเลือกที่จะทำเหมือนเดิม ก็มีความสุขกับช่วงเวลานั้นให้มากที่สุดเนี่ย ใช่ โอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเข้าสู่ช่วงคำถามที่บอกว่าอาจจะมีคำถามแตกต่างกันไปในแต่ละคนดีกว่า ซึ่งคำถามแรกที่ผมอยากถามก็คืออยากรู้ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครของเราเนี่ยผมก็อยากถามพี่เต้ยกับพี่ตรงๆก่อน ในเรื่องของการที่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องนี้ถือว่าเป็นซีรีส์วายแบบเต็มตัวเลยใช่ไหมครับเรื่องแรกของเราเลยครับเลยอยากถามว่ามันมีจุดไหนหรือว่าบทที่เราได้มาที่เราได้หยิบมันมาอ่านหรือว่าเราได้รู้ว่าเราต้องเล่นบทเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรไหมครับที่เรารู้สึกว่าเราเลือกเล่นนี้เรื่องนี้แน่นอนเลยครับ จริง ๆ แล้วอ่ะมันมีในส่วนของพาร์ทของแต่ละคน ซึ่งตัวละครทุกตัวที่นั่งอยู่ตรงนี้คือสำคัญหมดเลย แล้วมันเชื่อมโยงกันหมด ที่รับเล่นเรื่องนี้ เพราะว่ามันอย่างว่าแหละเป็นบทที่ดี เพราะว่าโดนท้าบทามมาตั้งแต่ก่อนหน้าเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะสนใจในตัวบทพอได้รู้ว่าเป็นยังไง เนื้อเรื่องมันเป็นยังไง และมีการดำเนินเรื่องยังไงกลัวหลุดสปอยมากเลย เรียกได้ว่าบทแต่ละตัวค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็ดีครับผมที่ผมชอบคือมันมีการเรียนรู้ไปด้วยในแต่ละช่วงของตัวละครที่มันเข้ามา มันไม่ได้มีแค่มันเหมือนเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลยที่ไม่ได้แฮปปี้ตลอดจริงๆมันก็มีทุกข์มีสุขมีต้องเจอปัญหาแล้วก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะต้องทำยังไงกับชีวิตในเมื่อสิ่งที่เราเป็นอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ทำให้คนอื่นมีความสุขมันกลายเป็นทุกข์มากกว่าเราก็ต้องเลือกตัดสินใจที่จะเสียสละอะไรบางอย่างออกไปใช่ครับซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่มันเป็นความคิดของแต่ละตัวละครจริงๆไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่า เราจะต้องไปดูเพิ่มเติมว่ามัน ใช่ครับ แล้วสำหรับตัวละครพี่เต้ยสุดท้ายตัดสินใจที่จะเสียสละอะไรคะ สุดท้ายตัวละครผมก็เลือกที่จะเสียสละ แล้วก็ยอมรับความจริงกับสิ่งที่เป็นอยู่ เลือกที่จะไม่ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์แล้วก็เลือกที่จะไม่อยากให้คนที่เรารักไปทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ด้วย เลือกที่จะเสียสละตัวเอง แล้วก็เสียสละทุกๆอย่างเพื่อคนที่เรารักครับ ครับอย่างของผมคือวันที่ผมได้เข้ามาผมได้มาฟังก่อนเหมือนผมได้มาฟังแล้วก็เหมือนมาเทสบทกับน้องอะไรครับแล้วก็ได้ฟังผู้กำกับเล่าเรื่องประมาณหนึ่งเลยครับคือตอนนั้นก็ยังไม่ได้เข้าใจมากว่าเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยครับแต่พอได้ฟังจากผู้กำกับแล้วผมว่ามันน่าสนใจมากๆตอนนั้นคือแค่ได้ฟังเขาเล่าอะครับแล้วก็ได้เห็นในสิ่งที่เขาจะทำอะคือเขาชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่คุยกับผมเลยว่าเขาจะทำแบบนี้เขามีภาพแบบนี้นะแล้วก็วิธีการถ่ายก็เป็นแบบนี้แล้วก็เขาก็ให้ดูงานของเขาเงี้ยผมรู้สึกสนใจมากๆตอนนั้นก็ได้มีโอกาสได้ออดิชั่นแล้วก็คุยกับน้องคือก็ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ลองเต็มที่ของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอน้องแล้วก็เหมือนผมรู้สึกว่าเรื่องมันน่าสนใจมากๆอะไรเงี้ยจนผมได้รับเล่นแล้วผมก็ได้คุยกับผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาพูดกับผมว่าเขาไม่กลัวสิ่งไหนเลยเขากลัวเรื่องเดียวคือเขากลัวความตายผมได้ยินประโยคนั้นนะผมเชื่อใจเขาเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันมีพลังกับผมมากๆแล้วพอแบบเราได้อ่านบทจนหมดแล้วอะไรเงี้ยผมชอบมากๆเลยมันสอนในบทมันสอนอะไรให้เราเห็นในชีวิตเรามากขึ้น ก็ถ้าอย่างนั้นสิ่งต่อไปที่ผมอยากถามคือในเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้มีเป็นเรื่องแรกของใครบ้างครับช่วยยกมือก็ได้ครับ เป็นซีรีส์วาย มันเป็นซีรีส์ อ๋อ ที่ ซีรีส์ มาเล่นคงแ อะไรก็ได้ การแสดง ใช่ครับการแสดงใช่เลยอยากจะถามว่าแบบมันเล่นเรื่องนี้ได้ยังไง ตาม process นะครับก็คือมี casting มีทีมงาน casting ติดต่อเข้ามาทาง DM direct message คือด้วยความที่ผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์การแสดงมาก่อนอย่างมากที่เคยทำก็คือการเดินแบบการถ่ายแบบถ่ายโฆษณาถ่ายอย่างเต็มที่ที่มันเกี่ยวข้องกับการแสดงมันก็คือถ่าย MV แต่ว่าตอนมาแคสครับผมก็กังวลว่าเราจะแสดงได้ไหมนะหรือว่าเขาจะอยากได้เราไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมชอบมากเลยเพราะว่าผมมาแคสครั้งแรกเขาไม่ได้ให้แสดงด้วยซ้ำเขาให้ทำอะไรรู้ป่ะเขาให้ตอบคำถามวัด IQ ครับใช่แบบจริงเช่นแบบมันจะเป็นเว็บไซต์เว้ยพี่แล้วมันจะแบบเหมือนมันก็จะเป็นแพทเทิร์นว่าแบบสมมติอันนี้สามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมแล้วอันถัดไปต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนให้เราตอบช้อยส์ไปเรื่อยๆใช่การออดิชั่นเหรอ ใช่ตอนผมมาแคสครั้งแรกใช่ผมว่าก็เซอร์ไพรส์ที่มีการแบบให้ตอบคำถามวัด IQ ก่อนอะไรเงี้ยใช่ส่วนเรื่องการแสดงแบบเหมือนเขาก็
ไม่ได้คอนเซิร์นมากเพราะเขาเชื่อว่าแบบถ้าเกิดเราได้รับเลือกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะทำมันได้เอง เราจะตั้งใจกับมันเราจะเต็มที่กับมันใช่ครับก็จนเนี่ยแหละครับเจอทุกคนถ่ายกล้องถ่ายทำเสร็จหมดแล้วจนซีรีส์จะออนแล้วครับแล้วให้น้องๆตอบไหมครับ ก็เอาง่ายๆก็คือมีคนติดต่อมาครับผมมีแคสติ้งติดต่อมา มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมอยากลองมาแคสดู ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้ติดใจอะไรมากมาแคสไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรก็กลับไป ซึ่งตอนนั้นผมกำลังเรียนอยู่ที่เยอรมันแล้วก็ทำงานไปด้วย แต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งความฝันที่อยากทำตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเป็นคนชอบร้องเพลงชอบการแสดงครับอะไรเงี้ยพอมาแคสก็ไม่คิดว่าจะติดเพราะแต่ละคนก็ดูมีความสามารถหน้าตาก็หล่อสูงอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะลิตเติ้ล ครับ ใช่ก็ไม่คิดว่าจะผ่านสรุปก็คือแคสติ้งทักมาบอกทีว่าเราผ่านนะก็ดีใจครับได้มาเจอทุกคนได้มาฝากประสบการณ์แล้วก็ได้รับเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับทั้งผู้กำกับแล้วก็พี่ๆนักแสดงแล้วก็ค่ายด้วยครับ ดังนั้นแอบถามหนึ่งว่าจริงๆเรื่องนี้ได้ยินมาว่าแบบโอ้โหตัวละครเนี่ยค่อนข้างโหดมีความยากมีความชาเลนจ์อยู่ในแต่ละตัวละครเลยอยากถามแต่ละทุกคนเลยครับผมว่าความยากของตัวละครแต่ละคนอ่ะเป็นยังไงบ้างชาเลนจ์ยังไงบ้างแล้วก็ทำกันบ้านกับมันยังไงบ้าง ตัวละครผมนะครับพานินจริงๆตามบทอะตัวละครรู้สึกว่าก็ไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ผมเล่นเป็นตัวเองเกินไปบางซีนก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าตัวละครมันยังไม่ได้แบบตรงตามที่ควรจะเป็นมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนการตัดสินใจบางอย่างเราอิงกับความรู้สึกตัวเองเกินไปกลายว่าการตัดสินใจมันเป็นในทิศทางของตัวเองเกินไปอะไรเงี้ยครับแค่นั้นเองใช่แต่ว่าตัวละครผมไม่ได้เป็นคาแรคเตอร์ที่มันแบบแปลกประหลาดเท่าไหร่เป็นเด็กนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ของผมก็เป็นหมอเนาะก็เป็นหมอนิติเวชเราก็ได้เข้าไปดูวิธีการผ่าศพจริงๆชันสูตรศพจริงๆว่าเป็นยังไงแล้วก็ไปเจอลักษณะศพที่มีการเสียชีวิตหลายรูปแบบ แล้วก็วิเคราะห์กับคุณหมอว่าเสียชีวิตในรูปแบบไหนบ้าง แล้วก็ได้เห็นอวัยวะทุกส่วนของอาจารย์ใหญ่แล้วก็ได้ดูแล้วก็ได้ศึกษาในเรื่องของศัพท์ทางการแพทย์ด้วย แล้วก็การผ่าชันสูตรว่าเขาทำยังไงมีขั้นตอนกระบวนการทำยังไงกว่าจะเข้าไปได้ณจุดนั้น แล้วก็หมอแต่ละคนมีคาแรคเตอร์เป็นยังไงคาแรคเตอร์ของคนที่อยู่ตรงนั้นกับในตัวละครที่เราจินตนาการไว้มันเหมือนกันไหมแล้วก็มาเปรียบเทียบแล้วก็มาปรับแล้วก็มาคุยกับผู้กำกับว่าอยากได้แบบไหนตอนที่ไปชันสูตรศพใช่ไหมครับผมที่ไปดูหมอเขาผ่าชันสูตรศพก็คือเราก็ใส่ชุดเราก็ตื่นเต้นเนาะเราก็กลัวจริงๆถ้าพูดตรงๆก็กลัวแหละเพราะว่าไม่เคยเห็นแบบเป็นไม่เคยเห็นจริงๆมาก่อนว่าเป็นยังไงพอเข้าไปก็เหมือนภาพในหนังเฟรมที่แบบเราเห็นแบบสองข้างสามเลยครับสามอาจารย์ใหญ่เรียงกันเลยแล้วก็คือเราเข้าไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยกับเขา ใช่ครับ ไม่ได้มีห้องแยกใช่ไหมครับ ไม่ได้มีห้องแยกครับเข้าไปในห้องนั้นเลยเขาก็เปิดกระโหลกเรียบร้อยเปิดกระโหลกแล้วก็เห็นสมองแล้วก็เหมือนเขาแกล้งอ่ะคือเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เพื่อที่จะเดินไปตรงนู้นเพื่อที่จะไปใส่ถุงมือ เราต้องเดินผ่าน พี่เขาก็บอกเดินมาตรงนี้ บอกชิลมากเลย เดินมาตรงนี้มานี่มาใส่ถุงมือ แล้วก็เราก็นึกถึงพุ่มกับโฟกัสแล้วก็เบลอรอบข้างให้หมด เราก็โฟกัสไปตรงถุงมือเดินผ่าน แล้วก็ใส่ถุงมือ แต่ที่หนักกว่านั้นก็คือตอนเริ่มชันสูตรครับผมตอนผ่าดูอวัยวะภายในคือกลิ่นจะมาเลยกลิ่นฟอร์มาลีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลิ่นมันก็ติดจมูกเราเลย หลังจากเสร็จทุกอย่างแล้วก็ภาพทุกอย่างก็จะติดตาอยู่ประมาณเป็นสัปดาห์ได้ เรียกได้ว่าแต่ว่าพี่เขาทำด้านในคือแบบเขาดูชิลมากเลยเขาเรียกผมไปเปิดหน้าอกเขาบอกมาเปิดหน้าอกเอาเลยครับพี่ตามสบายเดี๋ยวผมดูอย่างเดียวดีกว่าครับผมอย่างเงี้ยเขาก็มีเปิดหน้าอกแล้วก็มีเย็บอยากให้เราเย็บของจริงด้วย เพราะเราเองก็ต้องเย็บให้เป็นด้วย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน คือต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมก็ทำงานออฟฟิศมาก่อนทำงานประจำมาก่อน แล้วก็ตอนที่เข้าค่ายมาครับก็ยังทำงานอยู่ใช่เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรแอสไซน์มาให้ทำแต่ว่าพอวันที่รู้ว่าได้รับบทเจมอะครับก็พิจารณาอยู่ประมาณ1 วัน 2 วันครับว่ามันก็เป็นบทหลักนะแล้วเป็นบทที่ค่อนข้างมีความสำคัญ แล้วเราลองพิจารณาตัวเองแล้วเราก็อาจจะยังไม่มีประสบการณ์แล้วก็มีหลายอย่างที่เราต้องฝึกฝนใช่ครับก็เลยคิดว่าก็เลยไปลาออกครับ
ใช่ก็ลาออกจากงานมา เพราะว่าคิดว่ามันต้องมีหลายอย่างมากที่ต้องทำมีการบ้านหลายอย่างทั้งการแสดงทั้งร่างกาย หรือว่าทักษะอื่นๆ ที่ตำรวจคนหนึ่งจะต้องมีในการรับบทบาทนี้อะครับก็เลยตัดสินใจว่าลาออกมาแล้วก็ทุ่มสุดตัวให้กับการแสดงครั้งนี้ให้กับบทบาทครั้งนี้ครับซึ่งในส่วนของการแสดงอ่ะผมว่าช่วงนั้นผมเป็นคนแบบสุขนิยมประมาณนึงผมไม่ได้มีอะไรให้เครียดมากอะครับแต่ว่าชีวิตของเจมส์แบ็กกราวด์ของเจมส์อะเป็นคนที่ค่อนข้างมีปมแล้วก็มีความทุกข์มีไฟแค้นอยู่ในใจครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่เราอ่ะต้องไปทำการบ้านเราต้องกลับไปสำรวจตัวเองว่ามันมีช่วงไหนบ้างที่เรารู้สึกใกล้เคียงกับสภาวะที่เจมส์เป็นอยู่แล้วเราปฏิบัติตัวยังไงหรือว่าเรารู้สึกยังไงครับก็พยายามแบบลองกลับไปสำรวจตัวเองสำหรับการทำการบ้านแล้วก็พัฒนาตัวละครเจมส์ขึ้นมาครับนอกเหนือจากเรื่องการแสดงอารมณ์อะครับก็อาจจะมีเรื่องทางด้านกายภาพทางด้านร่างกายแหละครับเพราะว่าเราก็ต้องไปฝึกว่าวิธีการถือปืนที่ถูกต้องเป็นยังไงวิธีการชักปืนออกมาหรือแม้แต่ว่าด้วยซีรีส์นูของเราอะมีซีนแอคชั่นที่ค่อนข้างเยอะเจมส์ก็อาจจะต้องบู๊ในหลายๆซีนเลยก็ต้องไปฝึกฝนการเรียนคิวบู๊คิวสตันเรียนกับสตันทีมสตันจริงๆเลยไปเรียนเหมือนคล้ายๆยิมนาสติกแบบตีลังกาต่างๆครับใช่แล้วก็ต้องไปฝึกขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อีกไหนจะออกกำลังกายด้วยเพราะว่าอยากให้มีหุ่นที่ดีเหมือนกันครับสำหรับการถ่ายทำในฉาก NC ด้วยใช่ครับก็มีหลายปัจจัยแล้วก็มีหลายเช็คลิสต์ที่ต้องทำมากๆสำหรับการเตรียมตัวเพื่อรับบทบาทเจมส์แต่ว่าก็สุดท้ายผมว่าผมก็ดีใจครับที่ทีมงานเชื่อใจผมในวันนั้นแล้วก็จนเราปิดกล้องมาจนถึงวันนี้ครับแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันทุกคนในวันนี้ครับ ต้องบอกว่าตัวละครผมท้าทายมากๆ คือที่บอกไปว่าโหตัวละครเนี่ยมันผ่านเรื่องราวมาอยู่มาเป็นอมตะ200 ปีอะเพราะฉะนั้นความยากของมันคือเราตีความออกมายังไงอะ200 ปีเพราะว่าเส้นเรื่องเราไม่ได้เล่าถึง200 ปีเรามาเล่าอีกทีคือหลังจาก200 ปีแล้วอะคือเราจะเล่าว่าเคนได้มีการไปฆ่าตัวตายแหละแต่ว่าใน EP 1อะการเปิดขึ้นมาแววตาของคนที่แบบผ่านเรื่องราว200 ปีมามันจะเป็นยังไงมันผ่านเรื่องราวต่างๆมาโอ้โหนี่คือสิ่งที่ผมต้องแบบไปทำความเข้าใจผมเลยต้องคุยกับผู้กำกับว่าจะบอกตลอดพี่บอสบอกตลอดว่าซอฟต์โฟกัสผมก็ว่าผมเริ่มเข้าใจในวันนั้นว่าทำไมถึงซอฟต์โฟกัสผมว่าคนที่มันผ่านมา200 ปีเนี่ยมันคือคนที่มันอยู่กับความทุกข์อะคนที่ทุกข์มากๆมันจะมักจะไม่แบบโฟกัสอะไรคือชีวิตมันจะเหมือนแบบล่องลอยไร้จุดหมายตลอดเวลาเพราะว่าเป้าหมายของตัวละครเคนเราต้องบอกว่าคือเขาหาความตายจริงๆเพราะว่ามันคือหนทางเดียวของเขาที่เขาจะทิ้งความรู้สึกที่เขารู้สึกตรงนั้นได้ความยากของมันคือผมโอ้โหต้องมาเรียนรู้ทุกอย่างใหม่ครับเพราะว่ามันแตกต่างจากตัวผมมากๆไม่ว่าจะเป็นท่าทางการเดินการใช้สายตาซอฟต์โฟกัสการมองการพูดทุกอย่างมันค่อนข้างแบบยากมากๆเพราะผมไม่เคยได้รับบทอะไรแบบนี้เลยแต่ว่าผมว่าตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างจะโหลึกลับมากๆไหนจะเป็นความลับที่ตัวเองเป็นหนูมีความรู้สึกที่คนรักตายไปเก็บความลับนั้นไว้อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่เคยได้พูดกับใครมันต้องเก็บความลับที่ตัวเองเป็นหนูเก็บเวลาที่ไปเจอตัวเจมส์อะไรเงี้ยเราก็มันต้องมีความรู้สึกนั้นอยู่ตลอดเวลาหรือว่าเจอใครต่างๆในเรื่องมันต้องมีความรู้สึกโหที่มันเยอะมากๆอะไรที่เราเก็บมา200 ปีที่เราไม่ได้บอกใครมันเลยเป็นอะไรที่ผมจะแบกเงี้ยไปโหไปทุกๆคิวมันค่อนข้างซับซ้อนมากๆจริงๆเลยครับนี่คือความท้าทายของตัวละครผมเลยมีท้าทายมากกว่านั้นที่สุดเนี่ยคือใส่คอนแทคเลนส์ครับคือที่ว่าทุกอย่างยากแล้วนะใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยยากที่สุดสำหรับผมเป็นนูเนี่ยใครที่เป็นนูเรื่องนี้เนี่ยต้องใส่คอนแทคเลนส์แล้วผมบอกเลยนะว่าบางฉากเนี่ยถ่ายเป็นนูเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงผมใส่ที1.5 ชั่วโมงครับก็ต้องบอกว่าการใส่คอนแทคเลนส์นี่คือซีรีส์เรื่องแรกแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตที่ใส่คอนแทคเลนส์ผมไม่เคยใส่มาก่อนจนถึงขั้นแบบว่าพี่ต้องเปลี่ยนคนใส่คนนี้เดินมาใส่ปั๊บไม่ได้เปลี่ยนออกมาใส่ไปเปลี่ยนออกใส่ไม่ได้เปลี่ยนออกต้องสับวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันโอ้โหเนี่ยคือความท้าทายของผมมากๆมันยากมากนะพี่คือผมรู้สึกว่าเวลาที่เราแสดงความรู้สึกข้างในเรามีเยอะมากนะแต่ว่าพอเราใส่เราไม่เคยใส่พอเราใส่ปุ๊บเหมือนมันขัดในตามันออกมาไม่หมดแหละมันเนี่ยคือความท้าทายของผมมากๆเลยอย่างเงี้ยแต่มันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าบางทีมันไม่ได้มันอาจไม่ได้อยู่แค่สิ่งที่มันอยู่ในตา
มันอาจจะอยู่ข้างในที่มันออกมาไม่มากพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้หนึ่งข้อนะบางฉากที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันขัดที่ตาหรือเปล่าวะมันเป็นเพราะคอนแทคเลนส์หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ จริงๆแล้วมันอาจจะเพราะว่าเฮ้ยเราข้างในเรามันไม่มากพอเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นข้อที่เราได้เรียนรู้จริง คือตัวผมเคยมีประสบการณ์มาบ้างกับการแสดง ก็เคยเล่นละครมาเรื่องหนึ่งครับผมก็มี ก็มีรุ่นพี่สอนเยอะด้วยครับ แต่ว่าตัวละครตอนนั้นน่ะ มันใกล้เคียงกับชีวิตจริงของผมกับนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแต่ท้าทายไหมก็ท้าทายอยู่ดีเพราะเรื่องแรกเรา แต่แล้วเวลาการแสดงของผมอะผมทิ้งช่วงไม่นาน ผมไปสายประกวด ไปร้องเต้นอะไรตามภาษาของผมอะไรเงี้ยครับ น่าจะสัก4 ปีได้ครับ ที่ไม่ได้แสดงเลย แล้วก็ไม่ได้เรียนด้วยจนได้โอกาสได้มาเล่นเรื่องนี้ครับ ก็ต้องรื้อฟื้นค่อนข้างเยอะครับ ตั้งแต่แบบเข้าใจการแสดงคืออะไร ผมก็โดนวัด IQ เหมือนพี่บอสเนี่ยแหละครับ ผ่านไหม IQ ก็น่าจะเยอะกว่าลิตเติ้ลนะผมว่า น่า เสมอ เงินหนึ่ง ผมก็ได้เรียนรู้จากพี่บอสว่าการแสดงมันคืออะไร มันคือตอนแรกผมก็ตอบในความเข้าใจของผมนะครับ ผมก็แค่เข้าใจว่าก็คือเราเชื่อในสิ่งนั้นในบทตัวละครนั้นแล้วเราก็พูดมันออกไปทำมันออกไปพอได้แบบทำงานไปเรื่อยๆจริงๆอ่ะมันการแสดงมันถึงขนาดแบบตัวละครนั้นมันหายใจแบบไหน มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกในณเหตุการณ์ตอนนั้น ว่าเราหายใจไปไหนแล้วก็พูดออกไปแบบนั้น มันเป็นผมรู้สึกว่ามันเรื่องการหายใจเป็นหลักอะครับ รู้สึกโดนกดดันมากเลยว่ะ อย่างนึงที่ผมต้องเตรียมเยอะก็คือ เรื่องเรื่องการเดินครับ เพราะว่าตัวละครของชิตะเนี่ยเป็นคนเดินผิดปกติไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็ต้องไปทำการบ้านผมก็ไปเดินสวนกับพี่บอสพุ่มกับอะครับ ไปเดินสวนแบบเยอะมากเดินไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็คุยกันว่ารู้สึกอะไรคิดอะไรอยู่ในตอนที่เดินสุดท้ายผมก็เลยได้คำตอบแค่ว่าแบบไม่ได้คิดอะไร แค่รู้สึกว่า อย่าไปโฟกัสไอ้ตรงนั้นมากเกินไป เพราะว่าสุดท้ายถ้าแบบไปเล่นจริงๆอ่ะถ้าเราไปมัวแต่พะวงขาสุดท้ายมันอาจจะลืมบทก็ได้หรือว่ามันอาจจะลืมออบเจกตีฟของซีนนั้นไปอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำเยอะก็คือเรื่องการนั่งสมาธิครับเรื่องการย้ายโฟกัสมันจะมีเรื่องของจักระด้วย ซึ่งผมไม่เคยเรียนศาสตร์นี้ในการแสดงครับก็ทั้งทางค่ายส่งไปเรียนด้วย แล้วก็ตัวพี่บอสเองด้วยก็จะใช้คำพูดเหมือนกันไปที่4ไปที่นู่นไปที่นี่อะไรเงี้ยครับซึ่งตัวละครของผมไม่ใช่แค่ของผมของคนอื่นด้วยจะแบบจะเล่นกับตรงหัวใจเยอะเปิดกับปิดอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นตรงนั้นซะส่วนมากก็ต้องทำกันบ้าน แล้วก็พยายามเข้าใจมันให้ได้มากที่สุด ผมก็รู้สึกว่าแบบพอได้เล่นเรื่องนี้มันได้พัฒนาการแสดงเยอะมากครับ เพราะว่าตัวละครชิตะมันเป็นตัวละครที่เลเยอร์เยอะ ไม่ได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากเหมือนเจมส์ไม่ได้มีสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้แน่ชัดเหมือนเคนหรือคนที่มีชีวิตที่ดีอยู่แล้วครอบครัวที่ดีเหมือนหมอหรือว่าน้องนักศึกษาที่แบบดีๆกับ ของเพื่อนผมทุกคนรุ่นพี่นี่ยากมากเลยของผมไม่มีครับเขาบอกเป็นตัวมึงเลย เล่นเป็นตัวมึงทำการบ้านยังไง ทำไงฮะ นั่งเล่นเกมเพราะเขาบอกผมว่าให้เป็นตัวผมไปเลย ก็เลยเล่นเกม เล่นเกมไหม บทอ่านไหมบท อ่าน เอาอ่าน อ่านมาแคสยังไง ยังไงครับ นั่งเล่นเกม มีคนทักมาไปแคสนั่งเล่นเกมในแคสแค่นั้นแหละครับเลนตัวละครเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งมีความรักมากมาย สามารถรับชมได้ทีวีออริจินอลนูเดอะ อัน ซี นี้ รี รวบ ส์ แล้วเหรอ โทษนะเอาสาระไม่เอาสาระ คือผมต้องเป็นตัวเองในกองถ่ายตลอด 24/7 ซึ่งมันฟังดูง่าย คุณก็ไปกองแล้วคุณก็เป็นตัวของคุณไป แต่บางทีเราก็มี energy หมด เราก็มีแบบหมดแรงอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีบางทีเราเหนื่อย ใช่ไหมครับ แบบว่าสติหลุดอะไรอย่างเงี้ย ความยากมันอยู่ที่ว่าผมอะต้องเอาตัวความร่าเริงของผมอะกลับมาใช้ตลอดทั้งเรื่อง เพราะทั้งเรื่องผมร่าเริงมากเลย จริงๆแล้วในซีรีส์เราจะเห็น Secret of City Secret of Love ต่างๆเลยแต่ว่าอยากถามทุกคนเหมือนกันว่าแต่ตัวละครแบบแต่ละคนมี Secret of อะไรบ้างของแต่ละคนแบบสั้นๆก็ได้เหมือนทำให้คนได้สนใจว่าแบบจริงๆตัวละครเรามันมี Secret อันนี้อยู่นะซ่อนอยู่อะไรเงี้ย Secret of Chita นะครับ ก็คือความรู้สึกครับผมข้างในที่อยู่ข้างในใจ Secret of Lane คือรอยยิ้มใต้หน้ากากครับ Secret of Kane คือความหวังแล้วกัน ผมว่าสำหรับเจมส์นะครับผม Secret of James เนี่ยก็คือการทำความเข้าใจเคนครับ
Secret of หมอจิรัตน์นะครับคือการเสียสละครับ สิ่งของพานิชน่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกครับที่ยังไม่มั่นใจใช่ฮะ โอเคครับผมถ้างั้นอยากให้ถามเป็นสุดท้ายก็แล้วกันว่า ถ้าทั้งหมดทั้งมวลในนูสที่เราจะได้ดูเนี่ยมันกำลังจะให้อะไรกับคนดู ผมคิดว่าซีรีส์นูเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างดีฟนะครับในเรื่องทั้งปรัชญาความตายทั้งสตอรี่ของเคนที่มีชีวิตอยู่มา200 ปี ผมว่าคนดูที่ได้ดูชีวิตเคนที่ผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยกับชีวิตปัจจุบันที่เขาได้เจอสารวัตรเจมส์เจอหมอจิรัตน์ชิตะพานินเลนเนี่ยเขามีพัฒนาการยังไงบ้างหลังจากที่เขาประสบพบเจอกับคนพวกนี้ชีวิต200 ปีของเขามันมีพัฒนาการเป็นยังไงแล้วส่วนในเรื่องของความโรแมนติกอะครับเรื่องราวความรักในซีรีส์นัวเป็นความรักที่สวยงามมันอาจจะมีความขมปนบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าอินดีเอ็นมันสวยงามครับผมก็อยากให้คนดูไปติดตามดูครับว่าสิ่งที่พวกเรานักแสดงทุ่มเทกันมาเนี่ยที่เราเล่าถึงแบบความท้าทายแล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวกันมาเนี่ยอยากให้คนดูทุกคนไปติดตามชมครับว่าผลงานความทุ่มเทของพวกเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ขยายความจากพี่บอสก็คือซีรีส์นูเราเนี่ยมันคือชีวิตของมนุษย์นะครับมันคือเรื่องราวของมนุษย์มีสมหวังมีผิดหวังมีลาจากมีพบกันใหม่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้น ถึงแม้ว่าเรื่องราวของเรามันจะเป็นแฟนซีถึงแม้ว่าจะมีกินเลือดนู่นนี่ยิงปืนสืบสวนสอบสวนแต่ว่ามันคือชีวิตของมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดหนึ่งนะครับที่โชคชะตาเล่นตลกให้เราไม่ได้เจอกันแล้วก็เกิดเรื่องราวมากมายคอนฟ lict ต่างๆตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะแก้ปัญหากันยังไงซึ่งก็อยากให้แบบทุกคนได้ติดตามเพราะว่าผมว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่นะแบบในซีรีส์เรื่องของเราแบบใหม่มากๆจริงๆแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนักแสดงเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนเต็มที่ทำงานกันหนักมากๆผมอยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ได้ดูจริงๆครับก็ฝากด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทาง VTV Original New The Series นะครับผมก็รับชมกันได้ตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ2 EP นะครับถ้าอันคัดก็ติดตามชมได้เลยนะครับผมที่ VTV ครับผม Hi everyone, please stay tuned for our series VTV Original New The Series new episode on every Wednesday 8 p.m. GMT 7. Alright, and you can watch the uncut version only in VTV application only. 안녕하세요 우리는 누드 시리 반갑습니다 请大家多多关照我们的新剧谢谢大家喵喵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 。 ก็ฝากติดตามนะครับผม VTV Original New Series นะครับผมทั้ง2ทาง VTV ครับผมแล้วก็คันอยากเบิ่งอันคัดนะครับผมไปเบิ่งที่ VTV ครับผม